ส่ชุดนอนเลือดเลือเหมือนกัน ใช่เลยก็วันนี้นะคะเราก็จะมาทำอะไรเอ่ยดูกันเลยตู้ก็โอเคค่ะก็เราจะมารีวิวสกูชี่ที่เราเอามาเที่ยวกับเรานะคะเราไปเที่ยวไหนกันนะติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกเราไปเที่ยวที่เขาใหญ่กันนั่นเองหรือพูดง่ายๆปักช่องอ่ะไม่เหมือนกันหรอก มันก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปรีวิวสกูชี่ที่เราเอามากันเลยเด็กชิ้นแรกนะคะที่เอามาเป็นพุงปลาลีลักคุมันค่ะสโลตามมาถ้าได้อยู่ในท็อป 10 จะรู้นะไม่ได้เสียงอะไรก็ต้องขอโทษด้วยเสียงทีวีค่ะนี่ค่ะสโลโอเคค่ะโอเคค่ะชิ้นต่อไปค่ะนี่อันนี้สติ๊กเกอร์นะอยู่ใกล้ๆโอเคค่ะอันนี้เป็นรุ่น 2007 นะ2007 หายากแล้วนะน่าจะ 2007 นี่หายากดูใกล้ๆนะเดี๋ยวค่ะฮัลโหลดีนะเดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะต่อไปนะคะจะเป็นถั่วค่ะนี่น่ารักมากเป็นแบบนี่ค่ะมาดูกันว่ามันจะออกมาได้ดียังไงนี่ดูใกล้ๆนะดูหน้ามันสิน่ารักไหมน้ำตาแต่อันสองข้างอันข้างๆมันจะไม่มีนะคะแล้วมันก็จะมาพร้อมอันนี้อะคริลิกแท็กมันไม่ยืดหรือเป็นยางนะแล้วก็จะมีเป็นบอลเชนแล้วก็เซฟอนสแตรปนะคะสีเขียวเลยถ้าบอลเชนสีเขียวนะจะดีนะมากมากโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเดินต่อไปกันเลยท่าดา อันนี้จะเป็นมินิรอยัลซอฟของเจดรีนนะคะหนุ่มมากไปดูอันต่อไปเลยกันเลยค่ะมันโผล่มาแล้วอันนี้จะเป็นแพนด้าโบนะคะมีสองหน้ามีโบด้วยลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะไปค่ะ บายบาย